สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของ Twinmotion 2023.2 นะครับตอนนี้เขามีการอัปเดตมาเป็นจุด1เป็นจุด2แล้วก็ปัจจุบันเป็น Preview 2 นะครับเขาออกมา2ตัว Preview 1 กับ Preview 2 ในการอัปเดตตอนหลังเนี่ยนะครับเขาจะใช้วิธีใส่ไว้ในสิ่งที่เราเรียกว่า Community Channel ซึ่งหมายความว่าใครก็ได้สามารถจะเข้าไปโหลดมาทดลองใช้นะครับอันนี้ก็เนื่องจากมันเป็น Preview ก็จะอยู่ใน Channel นี้นะครับทีนี้พอเราเข้ามาอยู่ตรงส่วนของ Community เนี่ยถ้าเราไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับใน Preview แรกก่อนนะครับใน Preview แรกสิ่งแรกที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับเรื่องแรกคือเรื่องของ Lumen นะครับLumen ความจริงเป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจหรือเป็นตัวเอกอันหนึ่งของUnreal Engine 5 ก็ว่าได้นะครับจริงๆตัว 2022 ของ Twinmotion เขาก็ใช้ Unreal Engine 5 แล้วนะครับแต่ว่าฟังก์ชันของ Lumen ยังไม่ enable ซึ่งมา enable ใน Preview ตัวนี้นะครับทีนี้ Lumen มันคือวิธีการที่เขาจะแสดงงานที่เราเรียกว่าเป็น global illumination เนี่ยที่ดูสมจริงสมจังมากนะครับทีนี้วิธีการทำอย่างไรเพื่อให้ได้ Lumen นะครับเราก็ไปที่ Ambient นะครับเสร็จแล้วใน Ambient เนี่ยให้สังเกตดูตรงกลุ่มที่เขียนว่า Render นะครับใน Render เนี่ยจะสังเกตเห็นว่า Default เป็น Standard นะครับแล้วเราก็จะมีอีก section หนึ่งคือ Lumen นะครับพอเราคลิกตรง Lumen เราอาจจะสังเกตเห็นว่าดูโมเดลมันดูมืดดำไปนิดหน่อยเนื่องจากว่ามันใช้แสงให้เหมือนจริงนะครับทีนี้ถ้าเราเข้าไปดูนิดหนึ่งข้างในตัวอย่างเช่นถ้าผมเข้าไปด้านในจะเห็นชัดขึ้นนะครับสมมติว่าผมได้อยู่ตรงนี้เลยนะครับลองสังเกตดูอันนี้คือ Lumen นะครับถ้าเกิดเป็น Standard จะเป็นยังไง Standard จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะพอเป็น Lumen เราก็จะเห็นว่าอาจจะดูมืดนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับเราก็สามารถที่จะปรับแต่งค่าต่างๆได้นะครับทีนี้มาดูว่ามีอะไรให้ปรับแต่งใน Lumen นะครับอันแรกเลยคือตัวที่เรียกว่า Scene Detail นะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนนิดนึงนะครับ Scene Detail ตรงนี้มันก็เป็นความละเอียดของโมเดลนะครับที่จะนำเข้ามา include อยู่ใน Lumen นะครับโดยที่เราตั้งค่าได้ระหว่าง0 ถึง 4นะครับยิ่งเลขมากก็หมายความว่า geometry เล็กๆน้อยๆก็จะถูก include เข้ามาอยู่ในฟีเจอร์ของ Lumen แน่นอนก็กินแรงมากขึ้นนะครับค่อนข้างมากทีเดียวนะฮะอย่างกรณีตัวอย่างที่ผมทดลองเนี่ยเครื่องผมเนี่ยที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับเป็น GPU ที่8 กิกนะครับซึ่งเป็นขั้นต่ำของเขาแต่ว่าหลังจากการทดสอบ Lumen Feature แล้วเนี่ยผมพบว่าบางครั้งมันเกิดอาการหน่วงในแรมขนาด8 กิกเนี่ยนะครับของ GPU นะครับเพราะฉะนั้นจะว่าไปแล้วถ้าเราจะเล่นกับฟังก์ชันของ Lumen ในกรณีนี้แรม8 กิกอาจจะไม่พอแล้วนะครับมาดู Setting นิดหน่อยนะครับอย่างที่บอกมี Scene Detail นะครับที่ถัดไปคือ View Distance View Distance ตรงนี้เราตั้งถึงประมาณ 20,000 กว่านะครับ 2972 อะไรประมาณนี้ View Distance หมายความว่าระยะจากกล้องที่เรายืนอยู่จนถึงระยะเท่าไหร่ที่หลังจากนั้นเขาจะไม่ include อยู่ในตัว Lumen Geometry นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะตั้งค่าอย่างสังเกตดูถ้ามันใกล้มากๆเนี่ยจะเห็นว่าตัว Lumen Feature มันอาจจะหายไปนะครับปกติเราก็ตั้งให้พอประมาณกับโมเดลเรานะครับแล้วก็มี Lighting Update Speed นะครับในที่นี้เนี่ยเป็นการอัปเดตตัว Global Illumination ในขณะที่เราพยายามจะ move โมเดลไปเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ากรณีของตัว Light Speed Update มันน้อยหรือเป็น0นะครับถ้าเราตั้งค่าเป็น0เนี่ยจริงๆใน Lighting Update Speed ก็ตั้งระหว่าง0 ถึง 4เหมือนกันนะครับถ้าเราตั้งค่าเป็น0หมายความว่ามันจะใช้ Data ที่มีอยู่ในระบบอยู่ใน Cache ของมันเนี่ยแล้วก็เอามาใช้ในการ Display แน่นอนถ้าเรามีการเปลี่ยนมุมมองไปเนี่ยปกติ Lighting มันเปลี่ยนมุมนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีการอัปเดตนะครับแต่ว่าถ้าเกิดตั้งเป็น0คือจะไม่มีการอัปเดตแต่ถ้าเกิดว่าแน่นอน Speed มันจะดีขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้ Realistic เราก็จะตั้งให้มันมีการอัปเดตมากน้อยก็ทดลองดูซึ่งมันจะมีผลต่อภาพที่เห็นนะครับ
อีกตัวหนึ่งก็คือ visualize mesh conflict นะครับถ้าเราคลิกลงไปเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามันมีสีนะครับสีเกิดขึ้นบนจอเนี่ยนะครับโดยหลักการของตัว conflict ตัวนี้เขาจะแสดง mesh ที่เป็นสีเหลืองเนี่ยนะครับหมายความมันเล็กมากจนตัวลูเมนนั้นไม่เข้าไปจัดการมันนะครับหมายว่ามันเล็กเกินไปกว่าที่ลูเมนจะจัดการได้นะครับก็จะมี warning ไว้นิดหน่อยให้เรารู้ว่าส่วนใดที่มันไม่ทำงานนะครับอีกส่วนหนึ่งคือ reflection นะครับถ้าผมจะลองเลื่อนไปนิดนึงอันนี้เป็นเรื่องของ reflection นะครับเราก็มี optimize ผมลองปิดอันนี้ไปก่อนนะครับขอไปปิด visualize นะครับมี optimize แล้วก็มี full นะครับตัว optimize เนี่ยจะใช้ค่าจาก cache ในการเข้ามาคำนวณ reflection นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น full เนี่ยมันจะคำนวณตลอดเวลาเพราะฉะนั้นในกรณีที่เรามีพวกวัสดุที่มันมี reflection มากๆเนี่ยตัว full ก็จะให้ค่าที่สมจริงกว่านั่นเองนะครับอันนี้ทั้งนั้นมันก็กินแรงมากขึ้นนะครับก็ต้องระวังก็จะมีเรื่อง quality นะครับ quality เราตั้งได้ระหว่าง0 ถึง 10นะครับหมายความว่ายิ่ง quality มากเนี่ยส่วนที่เป็นภาพสะท้อนเนี่ยมันก็จะมีความคมชัดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้เราก็สามารถจะลองทดลองปรับดูได้นะครับตัวสุดท้ายเป็น bounce count นะครับ bounce count ตรงนี้มันจะเป็นตัวกำหนดว่าไอ้ global illumination ของ lumen เนี่ยมันจะสะท้อนไปกี่ครั้งนะครับอย่างกรณีตัวอย่างนี่เป็น 2 ครั้งหมายความว่าหลังจากมันเจอพื้นผิวสะท้อนไป1 ครั้งแล้วก็จบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มันมี calculation ของ GI มากขึ้นเราอาจจะเพิ่ม bounce ได้นะครับแต่ถ้าที่ผมทดสอบเนี่ยคือจริงๆแล้ว1ก็คือมันจะต้องเป็น full นะครับ reflection ต้องเป็น full แล้วก็ตัว render ของเราเนี่ยตัวหน้าจอของเราเนี่ยมันจะต้องเป็น path tracer นะครับเป็น real time ปกติไม่ได้นะครับอันนี้ก็อาจจะกินแรงมากหน่อยนะครับนี่คือ bounce count นะครับก็อาจจะไปทดลองดูกันสำหรับคนที่มีเครื่องที่มีกำลังดีๆนะครับอีกอันคือเรื่องของเราเรียกว่า real world lighting นะครับถ้าไปดูตรง environment เนี่ยนะครับจะสังเกตเห็นว่าตรงบริเวณที่เป็นดีเทลของแสงนะครับเราจะสังเกตเห็นว่า sun intensity เนี่ยเราตั้งได้ถึง100,000นะครับของเดิมจะได้น้อยกว่านี้หน่อยนะตอนนี้เราตั้งได้150,000นะครับมันก็จะมีผลต่อความมืดความสว่างแน่นอนมันคือแสงอาทิตย์ที่เราสามารถจะตั้งค่าได้นะครับก็อันนี้ตั้งได้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราดูซีนที่มันมีทั้ง interior และ exterior เนี่ยมันจะได้ตัว dynamic range ของภาพที่ดีขึ้นนะครับจะมีเรื่อง glass optimize นะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ทดสอบจริงจังแต่เขาก็บอกว่าเขาทำการปรับแต่งไอ้ basic glass เนี่ยให้มันdisplay ได้เร็วขึ้นโดยว่าอย่างยิ่ง glass ที่มันมีหลายชั้นซ้อนกันนะครับอันนี้ยังไม่ได้ทดสอบนะครับอีกตัวหนึ่งคือ import ตัว sketchfab นะครับเวลาเรา import sketchfab มาในตัว Twinmotion เนี่ยเดิมเวลา sketchfab เข้ามาเนี่ยนะครับมันจะมาเป็นเรียกว่าถูกยุบเป็นก้อนเดียวกันมันจะไม่มี hierarchy ใน Object นะครับแต่ใน Release ใหม่เนี่ยก็สามารถที่จะแยกนะครับออกเป็นส่วนๆได้เพราะฉะนั้นของที่เป็น Sketchfab ถ้าเราได้โมเดลจาก Sketchfab มานะครับผมจะลอง Import ตัวไฟล์ที่ได้จาก Sketchfab มานะครับก็บวกนะครับ Import นะครับเนื่องจากว่า gltf ไฟล์มันจะไปอยู่ใน section ของ Animation นะครับก็ไม่เป็นไรหรอกก็ Open มาแล้วก็เลือกตัวไฟล์ที่ผมดาวน์โหลดมาจาก Sketchfab นะครับแล้วก็ Open มาแล้วก็น่าจะโอเคตามนี้นะครับไม่ต้องแก้อะไร Import ที่ผมอ่านเข้ามาเสร็จมันอาจจะอยู่ข้างในตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ผมได้ dressing table ขึ้นมาอันนึงในโมเดลที่ได้จาก Sketchfab ผมจะลองมาคลิกแถวๆนี้ย้ายมานะครับtexture อาจจะยังไม่ค่อยถูกนิดหน่อยเพราะผมไม่ได้ copy texture มาแต่ว่าเดี๋ยวดูวิธีก่อนที่จะให้เห็นก็คือถ้าเราสังเกตดูใน scene graph เนี่ยถ้าคลี่ออกมาดูจะสังเกตเห็นว่าในรายการพวกนี้ครับเขาถูกแตกเป็นแยกย่อยออกมาจาก Sketchfab ซึ่งเดิมมัน collapse เป็นก้อนเดียวกันคราวนี้เราก็สามารถจะมาบริหารจัดการ data ย่อยๆในตัวที่เรา import จาก Sketchfab ได้นะครับอันนี้ก็สะดวกดีนะครับเอาละครับอันนี้ก็คือตัวถ้าเรียกว่า preview 1นะครับทีนี้พอมันเป็น preview 2นะครับพอมันเป็น preview 2เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
ใน Preview 2 นั้นก็ถ้าเราสังเกตดูตอนแรกก็จะมี1ก็คือเรา Import Animation ได้นะครับในกรณีที่เรามีไฟล์พวก FBX เนี่ยมัน include animation อยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่เข้ามาเนี่ย animation มันจะมานะครับแต่ก่อนมันจะไม่มามันจะมาเป็นก้อนแข็งๆผมจะลองทำให้ดูนิดหน่อยเช่นสมมติว่าผมจะลอง import เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็น animation ใช่ไหม open มาสิ่งที่ผมจะเอามาใส่ในที่นี้ก็คือว่าผมมีไฟล์ FBX ไฟล์ที่ไปดาวน์โหลดในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับมี animation นิดหน่อยผมจะเลือกตัวนี้ FBX นะครับแล้วก็ open มาแล้วก็ import นะครับพอ import เข้ามาเนี่ยตัวโมเดลนั้นมันจะมาเป็นตัวโมเดลพร้อม animation นะครับผมจะลองคลิกตรงนี้หน่อยซึ่งมันอยู่ข้างในนะครับผมจะจับมาชิปคลิกตรงนี้ชิปคลิกนะครับอันนี้คือแต่ animation อาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยแต่โดยหลักการความหมายก็คือว่า animation ที่เราได้มาเนี่ยเราไปยุ่งเกี่ยวอะไรไม่ได้นะครับแต่ว่ามันก็จะกลายเป็น animation series จาก FBX ไฟล์ที่เราเอาเข้ามานะครับอันนี้ก็น่าสนใจดีนะครับโอเคผมจะ delete ทิ้งไปก่อนแล้วกันนะครับถัดไปคือเรื่องของ Paint กับScatter นะครับ Paint กับ Scatter เนี่ยเดี๋ยวผมยุบตรงนี้มีนิดหนึ่งนะครับถ้าเราพอจำได้ตอนที่เรา Paint พวก Vegetation หรือ Foliage อะไรเข้าไปเนี่ยมันได้แค่2อย่างแต่ตอนนี้เนี่ยใน Paint กับ Vegetation เนี่ยมันสามารถจะเอาอะไรก็ได้นะครับมา Paint ผมจะลองทำให้ดูนิดหน่อยนะครับเราไปที่ Populate นะครับใน Populate เนี่ยมันก็มี Foliage นะครับใน Foliage เนี่ยมันมี Paint กับ Scatter ใช่ไหมครับทีนี้สมมติว่าเราเลือกผมเลือก Paint ก่อนก็ได้เลือก Paint นะครับใน Paint เนี่ยปกติที่เรา drag มัน drop ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นเฉพาะตัวต้นไม้หรือไม่ก็พวกพุ่มไม้ foliage อะไรทั้งหลายแหละแต่คราวนี้ผมจะลองง่ายๆครับผมจะลองเอา object มาเล่นๆนะครับอะไรก็ได้นะครับใน home ก็ได้เสร็จแล้วก็ลองเลือก office share สมมตินะครับผมอาจจะสามารถที่จะเอาโต๊ะพวกนี้มาเพ้นลงไปก็ได้ผมต้องเปลี่ยนนิดนึงดีกว่าไปที่ backyard สมมตินะครับแล้วก็แชร์ผมอาจจะลองเอาพวกนี้มาเพ้นลงไปเช่นผมเลือกตัวนี้แล้วกันนะครับซึ่งต้องดาวน์โหลดก่อนนะไม่เป็นไรแป๊บเดียวดาวน์โหลดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไอ้เก้าอี้ตัวนี้มาใส่ในนี้นะครับงั้นผมก็ drag มัน drop ที่นี่นะจริงๆเหมือนกรณีของ foliage หรือต้นไม้นะครับจริงๆเราใส่ได้หลายอันนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคทีนี้ผมจะลองมาเพ้นลงไปตรงนี้นิดหน่อยนะครับผมลด diameter ลงนิดหนึ่งให้เห็นไอเดียโอเคทีนี้เวลาผมเพ้นลงไปสังเกตดูนะครับตอนนี้ผมจะได้ไอตัวโมเดลของเก้าอี้ตัวนี้นะฮะเอามาใส่ได้เลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ไอ้ scatter กับ paint เนี่ยก็จะดีขึ้นเพราะเราสามารถจะเอา object ใดๆก็ตามที่เรามีนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นต้นไม้นะฮะโอเคอีกกรณีคือ media preview นะครับถ้าเราไปดูตรงเวลาที่เราเปลี่ยนจากตัวนี้ไปเป็น media นะครับผมยกตัวอย่างเช่นเวลาผมทำ animation ผมลอง adjust นิดหน่อยพอเห็นเป็นไอเดียนะครับโอเคสมมติผมเริ่มต้นแถวๆนี้แล้วกันครับแล้วผมสร้างแอนิเมชันนะครับเป็นวิดีโอพอเป็นวิดีโอเสร็จนะครับผมจะสร้างวิดีโอใหม่ก็ขึ้นมา1 อันเป็นช็อต1ช็อตนะครับเดี๋ยวผมลองเลื่อนเข้าไปโอเคใหม่ตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วผมก็แทรกคีย์เฟรมลงไปหลังจากเราทำตัวคีย์เฟรมเสร็จนะครับเราสามารถที่จะมี Preview Window เข้ามาดูได้นะครับโดยการไปที่ตัวงานแต่ละอันนะครับคลิกตรงจุด3จุดเนี่ยนะครับแล้วเราติ๊กตรง Media Preview นะครับเขาก็จะขึ้นหน้าจอซึ่งหมายความว่าตอนที่เราเลื่อนวิดีโอไปเนี่ยเราจะเห็นหน้าจอนี่คือเป็นหน้าจอที่เรา Export ออกนะครับเพราะบางครั้งบนหน้าจอที่เราอยู่บน Twinmotion เนี่ย Proportion มันอาจจะไม่ตรงกับproportion ของวิดีโอเพราะฉะนั้นทำให้เราอาจจะมองไม่รู้ว่าอะไรถูกตัดหรือไม่ถูกตัดเขาก็จะมี Preview ให้ดูนะครับคู่กันไปทำให้เรารู้ว่าเราอยากจะสิ่งที่เราวางในหน้าจอนั้นมันครบถ้วนไม่มีอะไรขาดตกหล่นไปนะครับอันนี้คือหน้าจอ Preview นะครับเดี๋ยวผมจะเอาออกไปนิดนึงก่อนนะครับโอเคอีกอันนึงคือการเพิ่มเติมผมจะออกจาก Media Mode ก่อนนะครับอีกอันนึงคือการเพิ่มเติมตัว
ตัว particle ของหิมะกับฝนเนี่ยนะครับให้มันมีคุณภาพที่ดีขึ้นผมจะลองทดสอบดูนิดนึงนะครับวิธีการคือผมไปที่ ambient นะครับแล้วก็ไป environment นะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะไปดูตรง weather นะครับผมจะลองเลื่อนไปตรงช่วงที่มีฝนตกนะครับโดยหลักการเท่าที่ผมทดสอบเนี่ยมันให้คุณภาพของน้ำของฝนอะไรซึ่งดูดีขึ้นนะครับถ้าพูดจริงๆแล้วดูดีขึ้นนะครับอีกอันคือตอนนี้ที่เป็นหิมะนะฮะอย่างนี้นะครับผมจะลองเลื่อนตรงหิมะดูนี่นะครับเดี๋ยวผมปรับแต่งนิดหน่อยเราจะเห็นว่าตัว particle โดยเฉพาะ snow เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยนะครับมันก็พวกเราอาจจะมองไม่ค่อยชัดในวิดีโอแต่ว่าคุณภาพมันดูดีขึ้น realistic ขึ้นนะครับในกรณีของคุณภาพของพวกนี้นะครับอันนี้ก็คือส่วนที่อัปเดตขึ้นมาในตัว Twinmotion Preview 2023.2 Preview 2 นะครับก็ยังไงก็พวกเราอาจจะไปลองทดลองกันดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆคือมันกิน GPU RAM มากขึ้นกว่าเดิมมากโดยเฉพาะฟังก์ชันที่เราเปิด Lumen ยกตัวอย่างเช่นผมเปิด Lumen ดูนะครับยกตัวอย่างแน่นอนตอนนี้ผมเปิด Lumen อยู่มันจะกินแรงฮาร์ดแวร์ค่อนข้างมากก็ระวังกันนิดนึงเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ